คุณแม่หลายบ้านคงเคยประสบปัญหาลูกน้อยถ่ายยากใช่ไหมคะ วันนี้ Mums Cooking มีเมนูสมูทตี้จากผลไม้มาฝากค่ะนำมะม่วงสุกแช่แข็งกล้วยน้ำว้าแช่แข็งและนมที่ลูกทานใส่เครื่องปั่นปั่นจนส่วนผสมทุกอย่างละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วก็เทใส่แก้วพร้อมป้อนหนูน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Mums Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ